สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชนันชิดาศรีเนหะวันนี้จะมาพูดเรื่องค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มมีเนื้อหาอย่างไรบ้างเชิญรับชมได้แล้วค่ะค่าคาดหมายตัวแปรสุ่มนะคะแบ่งได้เป็นค่าคาดหมายตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องและแบบไม่ต่อเนื่องแบบแรกนะคะค่าคาดหมายตัวแปรสุ่มต่อเนื่องให้ x เป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่องซึ่งมีฟังก์ชันความหนาแน่น f(x) บทนิยามค่าคาดหมายของ x เขียนแทนด้วย e(x) เท่ากับอินทิเกรตลบอินฟินิตี้ถึงอินฟินิตี้ x f(x) dx ส่วนแบบที่2นะคะค่าคาดหมายตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องให้ x เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องและ x ฟังก์ชันความน่าจะเป็น px บทนิยามค่าคาดหมายของ x เขียนแทนด้วย ex เท่ากับผลรวมของ x px นี่คือตารางตัวอย่างค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มนะคะต่อไปเป็นตัวอย่างนะคะให้ x แทนระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของวงกลม1หน่วยและจุดที่ได้จากการสุ่มในวงกลมจงหาค่าคาดหมายของ r วิธีทำนะคะจากโจทย์เราจะได้ฟังก์ชัน fs เท่ากับ 2s เมื่อ s มีค่าอยู่ระหว่าง0ถึง1 fs เท่ากับ0เมื่อ s มีค่าอื่นจากฟังก์ชันนี้นะคะเราจะได้ค่าคาดหมายของ r จากนิยามที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้เป็นอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง1 s คูณกับ 2s ds จัดรูปนะคะได้เป็นอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง1 2คูณกับ s ยกกำลัง2 ds ต่อไปก็ทำการอินทิเกรตเลยค่ะก็จะได้เป็น2s ยกกำลัง3ส่วน3แทนค่า s ในสมการนะคะก็จะได้เป็น2ส่วน3ค่ะดังนั้นค่าคาดหมายของ r ที่เราต้องการหาก็คือ2ส่วน3หน่วยค่ะตัวอย่างต่อไปลอตโต้นะคะลอตโต้มีวิธีเล่นดังนี้ให้ผู้เล่นเลือกเลข6ตัวจากตัวเลข1ถึง42แล้วนำไปประกอบกันเป็นตัวเลขในตัวผู้เล่นที่จะได้รับพร้อมจ่ายเงิน$1ในการจับหมายเลขรางวัลเป็นการสุ่มแบบไม่คืนที่จากเลข1ถึง42ผู้ที่ชนะจะได้รางวัลจากตั๋วลอตโต้ต้องมีตัวเลขบนตั๋วตรงกับหมายเลขในรางวัลอย่างน้อย3ตัวกอไก่ถ้าผู้เล่นซื้อตั๋ว1ใบจงหาความน่าจะเป็นที่ผู้เล่นจะได้รางวัลขอไข่จงหาค่าคาดหมายของจำนวนสัปดาห์ที่ผู้เล่นจะถูกรางวัลเป็นครั้งแรกคอควายจงหาค่าคาดหมายของจำนวนของรางวัลที่ผู้เล่นจะได้รับใน1ปีวิธีทำนะคะกอไก่ความน่าจะเป็นที่เขาจะได้รับรางวัลจะได้ว่าป๊อปของ x มากกว่าหรือเท่ากับ3จากนิยามที่เรารู้ไปก่อนหน้านี้นะคะก็จะเท่ากับผลรวมของ x px จากนั้นก็แจกแจงออกมาค่ะ px 3บวก px 4บวก px 5บวก px 6ค่ะก็จะได้เป็น 0.029 ดังนั้นโอกาสที่เขาจะได้รับรางวัลนะคะก็คือร้อยละ 2.9 ค่ะ
ต่อไปข้อขอไข่นะคะ หาค่าคาดหมายของจำนวนสัปดาห์ที่ผู้เล่นจะถูกรางวัลเป็นครั้งแรกนะคะเรากำหนดให้ Z แทนจำนวนสัปดาห์ที่ผู้เล่นจะถูกรางวัลเป็นครั้งแรกจะได้ Z มีการแจกแจงแบบเลขาคณิตค่า p นะคะเราได้มาแล้วจากข้อเมื่อกี้ก็คือ 0.029 จากตารางที่ให้ชมไปก่อนหน้านี้นะคะค่าคาดหมายของ Z ก็จะเท่ากับ1ส่วน p แทนค่าลงมาเลยค่ะได้1ส่วน 0.029 เท่ากับ 34.483 หรือประมาณ 34.5 ค่ะดังนั้นสัปดาห์ที่ผู้เล่นจะถูกรางวัลเป็นสัปดาห์แรกก็คือสัปดาห์ที่ 34.5 ค่ะต่อไปข้อคอควายนะคะหาค่าคาดหมายของจำนวนของรางวัลที่ผู้เล่นจะได้รับใน1 ปีเราจะให้ W แทนจำนวนของรางวัลที่ผู้เล่นจะได้รับใน1 ปีนะคะก็จะได้ W มีการแจกแจงแบบ binomial ที่มีพารามิเตอร์ NP N ก็คือจำนวนครั้งที่เราซื้อลอตโต้นะคะในที่นี้ก็คือ52ส่วน P ก็คือ 0.029 ค่ะไม่ได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะหาค่าคาดหมายของ W จากตารางนะคะก็จะเท่ากับ NP แทนค่าค่ะก็จะเท่ากับ 1.508 ดังนั้นรางวัลที่ผู้เล่นจะได้รับคือ$1.508 ค่ะ